สวัสดีค่ะวันนี้ Easy Food ปาชยาจะมาชวนทุกคนทำคุกกี้มัดเมโล่ค่ะคุกกี้อร่อยๆทำง่ายมากๆมาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกค่ะเราจะใช้ตะกร้อมือนะคะตีเนยให้อ่อนตัวและเข้ากันดีนะคะเราจะใช้เนยนิ่มที่ยังมีความเย็นอยู่นะคะพอเราตีเนยเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลที่ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือค่ะตีส่วนผสมของเนยและน้ำตาลและเกลือให้เข้ากันนะคะโดยจะตีเนยและน้ำตาลให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ค่ะใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ1ฟองค่ะโดยทยอยใส่ไข่ทีละนิดนะคะใส่ไข่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะทยอยใส่ไข่ทีละน้อยเพื่อที่จะได้ตีให้เข้ากันนะคะโดยใช้ตะกร้อมือค่ะหลังจากใส่ไข่ครั้งสุดท้ายเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยค่ะแล้วก็คนส่วนผสมของไข่และเนยให้เข้ากันอีกครั้งค่ะจากนั้นเราก็จะไปใส่ส่วนของแป้งค่ะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะร่อนแป้งอเนกประสงค์พร้อมด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะร่อนแป้งอเนกประสงค์พร้อมด้วยเบกกิ้งโซดาจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้ไม้พายนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะพอใส่ช็อกโกแลตชิพแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็ให้แผ่ส่วนผสมให้ทั่วภาชนะนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตู้เย็นค่ะแผ่แบบนี้เพื่อให้ความเย็นทั่วถึงนะคะค่ะจากนั้นก็ปิดภาชนะค่ะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น1 ชั่วโมงค่ะแล้วก็นำมัดเมโล่ไปแช่แข็งนะคะพร้อมกับคุกกี้เลยค่ะพอครบ1 ชั่วโมงแล้วก็นำคุกกี้ออกมาค่ะเดี๋ยวเราจะปั้นกันค่ะสูตรนี้นะคะเราได้ทั้งหมด7 ก้อนนะคะเราไม่ได้ชั่งนะคะก็กะเอาถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบน้ำหนักเป๊ะก็ลองชั่งดูนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะเราจะใช้มัดเมโล่ที่แช่แข็งนะคะสามารถแช่ไปพร้อมตอนที่เราแช่คุกกี้ได้เลยค่ะปั้นคุกกี้เป็นก้อนกลมๆนะคะปั้นทีละลูกจนครบทั้งหมดนะคะพอได้ครบหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่มัดเมโล่ค่ะจากก้อนกลมๆที่เราปั้นไว้นะคะก็มาแผ่ๆแล้วก็ทำหลุมตรงกลางนะคะแล้วก็นำมัดเมโล่ที่เราแช่แข็งไว้นะคะใส่ไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็ห่อให้มิดแบบนี้นะคะใครจะใช้มัดเมโล่มากกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะจะห่อแบบมิดหรือว่าจะห่อแบบไม่มิดก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบเนาะค่ะทำแบบนี้จนครบทั้งหมด7 ลูกนะคะแล้วก็นำไปวางบนถาดที่เราจะอบได้เลยค่ะถาดรองอบใช้กระดาษรองอบโดยไม่ต้องทาไขมันนะคะค่ะพอได้แบบนี้เราก็นำไปใส่ในถาดอบได้เลยค่ะจากนั้นก็ใช้มือกดคุกกี้ลงไปนะคะให้แบนลงนะแล้วก็เราจะนำเข้าอบโดยใช้ไฟ170 องศานาน12 นาทีค่ะพอคุกกี้สุกออกมาแล้วนะคะคุกกี้ที่สุกออกมาแล้วจะยังมีความนิ่มอยู่นะคะให้เราตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะวันนี้เราตกแต่งด้วยการใส่ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เม็ดน้ำตาลสีค่ะตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยตัวคุกกี้จะยังนิ่มอยู่นะเราพักไว้ในถาดแบบเดิมนี่นะคะประมาณ 2-3 นาที
แล้วเราก็ตกแต่งค่ะพอคุกกี้เริ่มจะแข็งตัวเราก็จะนำออกจากถาดค่ะไปพักให้เย็นบนตะแกรงนะคะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูก้นคุกกี้นะคะค่ะนี่คือสุกแล้วนะประมาณนี้ค่ะค่ะเราก็จะพักคุกกี้ไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นตัวค่ะค่ะพอคุกกี้เย็นตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะได้คุกกี้มัชเมลโล่ยืดๆแบบนี้เลยค่ะค่ะน่าทานมากเลยใช่ไหมคะรสชาติก็จะกรอบๆนะคะแล้วก็หวานน้อยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเข้าไปได้อีกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ